่องแมลงปอจอมซนสวนสวยริมบึงใหญ่มีดอกไม้งามหลากสีสายลมพัดเย็นดีเป็นที่อยู่ของแมลงแมลงปอปีกบางใสหัวโจกใหญ่จอมจัดแจงซุกซนและแข็งแรงเพื่อนแมลงมีมากมายวันหนึ่งเหล่าแมลงน้อยนั่งเหงาหงอยสังกระต่ายเฮ้อเฮ้อน่าเบื่อหน่ายไม่รู้จะไปไหนดีบ้างหาวบ้างอ้าปากหวอบ้างหน้างอทำตาหยีบ้างหลับกรนขรอกฟีเบื่อเต็มทีทำอย่างไรแมลงปอจอมซุกซนเลือกเห็นบนต้นไม้ใหญ่นั่นรังมดแดงไงมีอะไรอยากไปดูเพื่อนแมลงเห็นดีด้วยเอาใจช่วยเพราะอยากรู้ลองสิลองไปดูเพื่อมีสิ่งน่าสนใจเจ้าแมลงปอจอมซ่ารีบถลาร่อนเร็วไวรุ่นรุ่นบินเฉียดไปวนอยู่ใกล้ไม่ห่างรังเพื่อนๆต่างขนองตะโกนร้องส่งเสียงดังวู้วู้สนุกจังแมลงปอน้อยยิ่งได้ใจบินเฉียดรังมดแดงทำท่าแกล้งพุ่งเข้าใส่เลี้ยวหลบหลีกเร็วไวเพื่อนตกใจร้องเสียงดังแววแววเสียงจิ้งหรีดส่งเสียงกรี๊ดเตือนระวังแมลงปอไม่ทันฟังคร่อมชนรังของมดแดงโอ้โอ้ยร้องเสียงหลงแมลงปอหม่งเข้าเต็มแรงร่วงลงล้มตะแคงเพื่อนแมลงต่างตกใจรีบกรูเข้าไปหาแมลงปอจ๋าเจ็บตรงไหนช่วยพยุงลุกเร็วไวเจ็บมากไหมบอกมาทีว้ายว้ายเกิดอะไรฝีมือใครตอบเดี๋ยวนี้เสียงดังขึ้นทันทีราชินีมดโกรธเป็นไฟใครนะใครใครกันชนรังฉันเหมือนจงใจจะแกล้งกันหรือไงยอมรับมาซิดดีๆแมลงปอขวัญกระเจิงเพื่อนคุ้มเชิงยืนบังไว้แต่แมลงปอเต็มใจยอมรับผิดแต่โดยดีชูหางขึ้นสั่นๆทั้งที่หวั่นกลัวถูกตีตอบมดราชินีขอโทษครับผมผิดเองราชินีมดได้ฟังบอกทีหลังจงจำไว้คราวนี้ให้อภัยเพราะว่าเธอเป็นเด็กดีอาหารที่ตกพื้นจงเก็บคืนอย่างเร็วรีคราวหน้าจำให้ดีอย่าซุกซนจนเกินไปแมลงน้อยต่างแข็งขันขมีขมันช่วยกันใหญ่ร่วมมือร่วมแรงใจไม่ทันไรเสร็จเร็วพลันราชินีมดขอบใจมอบใบไม้เป็นของขวัญเอาไว้เล่นสนุกกันแสนสุขสันต์หันษาเอ่ยเย้เย้สนุกจังเลยถ้าเด็กๆ เป็นแมลงปอน้อยจะยอมรับผิดไม่เอ่ยเป็นยังไงบ้างพง